นะคะเป็นสีครามสวยมากเลยน้ำค่อนข้างขึ้นสูงนะคะตรงนี้ถ้าน้ำลงนะคะก็จะสามารถเดินลงไปตรงสะพานได้นะคะก็จะเป็นบางวันนะคะบางวันน้ำก็ขึ้นสูงบางวันน้ำก็ลงก็ดูบรรยากาศรอบๆศาลแม่พิมพ์นะคะถ้าเรามองไปข้างหน้าโน้นนะคะก็จะเป็นศาลแม่พิมพ์นะคะทางฝั่งโน้นนะคะตรงนี้นอกจากจะเป็นที่คนมาไหว้ศาลแม่พิมพ์แล้วนะคะก็ยังเป็นที่ท่องเที่ยวสามารถที่จะมาเล่นน้ำทะเลได้นะคะน้ำทะเลใสมากเลยนะคะหาดทรายก็สวยนะคะเห็นเด็กๆเล่นน้ำกันไหมคะฝั่งโน้นนะคะทะเลสวยมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะ